ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนออกมานอกสถานที่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ วันนี้เราจะไป Tree House ที่พังงานะคะ โดยที่เราจะบินไปที่ภูเก็ตแล้วก็ต้องนั่งเรือต่อ วันนี้จะเป็นวันแห่งการเดินทางค่ะเมื่อกี้จะไปเช็คอินมาแล้วแต่มันมีให้ลงทะเบียนใบหน้าซึ่งมันเป็นแบบเฟสแกนจะขึ้นไปเชียงใหม่บ่อยมากแต่ว่าอยากจะรีวิวให้บางคนที่อาจจะยังไม่รู้นะว่ามันมีทางลัดที่ทำให้เดินเข้าไปเร็วแบบไม่ต้องต่อคิวเลยถ้าทุกคนอยากจะลงทะเบียนใบหน้านะคะต้องปริ้น boarding pass ก่อนจะไปปริ้นที่เคาน์เตอร์หรือว่าจะปริ้นที่ self service check in ก็ได้นะคะตอนนี้จะได้ boarding pass มาแล้วเนาะกดซ้ายบนนะคะที่มันเป็นโลโก้สีฟ้าเนาะเขาก็จะแบบให้เราสแกนboarding pass แล้วเขาก็จะให้เลือกว่าจะเป็นพาสปอร์ตหรือว่าเป็นบัตรประชาชนเนาะซึ่งตอนนี้จะทำเป็นบัตรประชาชนเนาะก็แบบเสียบมันลงไปโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วเขาจะสแกนหน้าอยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นเราไม่ต้องต่อคิวเลยเดี๋ยวเราจะเข้าช่อง Face Register ค่ะโอเคค่ะพอเราสแกนแล้วเนาะมันก็จะมีเรคคอร์ดหน้าเราแล้วนะคะเราก็จะสามารถเดินผ่านเข้าไปช่องซ้ายสุดได้เลยเห็นป้ายสีฟ้าไหมเนาะเดี๋ยวจะเดินเข้าเลยเดี๋ยวเจอกันข้างในเปิดตัวปอนะคะคลิปนี้เราจะไปกัน3คนก็คือมีจือมีปอแล้วก็พี่แมนช่างกล้องค่ะวันนี้เราจะเดินทางกันทั้งหมด3ต่อแรกคือเราจะนั่งเครื่องบินจากสุวรรณภูมิไปที่ภูเก็ตแล้วจากนั้นก็คือนั่งรถตู้จากสนามบินไปที่ท่าเรือแล้วจากนั้นก็คือนั่งเรือสปีดโบ๊ทจากท่าเรือไปที่เกาะยาวน้อย3ต่อต้องมาดูกันว่าจะไปยังไงบ้างแล้วตอนนี้คือเช้ามาก6:30ค่ะทุกคนคือที่เราต้องจองเช้าขนาดนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเรือโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในลาวน์กันค่ะทีมถามว่าจริงมีบัตรโกลแล้วมันช่วยอะไรก็คือมันเข้าลาวน์ได้นะคะของการบินไทยแบบทั่วประเทศเนาะแล้วถ้าเราอยู่นอกประเทศเราก็จะสามารถเข้าลาวน์ของ Star Alliance ทุกประเทศเลยคุณจือชอบมากตรงที่ว่าเวลาไปต่างประเทศมันหาลาวน์การบินไทยไม่ได้ใช่ปะแต่มันหาลาวน์ของ Star Alliance ได้เว้ยทั่วโลกมีหมดมีทุกประเทศเลยจือเดินทางมาหมดแล้วบัตรนี้คือเข้าได้ทุกลาวค่ะก็คือโหลดแบบโหลดไปโอเคลองดูว่าข้างในมีอะไรเผื่อรีวิวบางคนที่ยังไม่เคยเข้าแล้วค่ะไปค่ะตอนนี้เราถึงภูเก็ตแล้วนะคะนอนฉ่ำมากเมื่อกี้ถ้าอยากจะรู้ว่าถึงภูเก็ตแล้วหรือเปล่าลองไปซื้อโค้กดูนะคะซอฟต์ดริงก์เท่าไหร่40เล120ฉ่ำมากคือคูณไปเลยนะคือปกติแล้วมันไม่คูณ3ปะประมาณ3ใช่ครับตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถตู้นะครับแล้วก็จะเดินทางไปที่ท่าเรือใช้เวลาประมาณ20นาทีที่นี่ดีมากเลยพอถึงเขาก็จะมีแบบรถตู้มารอรับเนาะก็คือเป็นรถตู้ของโรงแรมเลยเขาก็จะขึ้นป้ายให้ว่า Tree House เกาะยาวน้อยนะคะทุกคนก็ถ้ามาก็หาป้ายเอาเนาะแล้วก็พี่พนักงานคือดูแลเราดีมากเซอร์วิสแบบน่ารักมากเมื่อวานในป้อนดีใจมากที่คุณจะโทรกลับมาทำไมเพราะกลัวไม่โทรกลับมามากก็แบบนี่เดี๋ยวแบบจะเส้นเรื่องเปลี่ยนประวัติอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาไม่ไปเราได้ไหมอย่างเงี้ยคือกีดเลยนะเทคหาก็แล้วเงียบถ้าลองโทรหาดูหน่อยแล้วกันเผื่อจะรับเงียบผ่านไปประมาณสัก20นาทีได้ไหมคุณได้เทคมาก่อนแล้วบอกไม่เห็นหรอกแล้วก็แบบคุณก็โทรกลับมาพอดีว้ายดีใจมากรู้เรื่อง
อะไรวะเป็น private residence เป็นท่าเรือส่วนตัวนะ ใช่ ซึ่งดีมากเลยอ่ะ ดีมาก สวยมาก สวยมาก แล้วทุกอย่าง จริ คือ exclusive มากอ่ะ รู้สึกนะ รู้สึกเลยเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถมาที่นี่ตรงนี้ได้ ใช่ มันต้องแบบมีการดีลผ่านแบบโรงแรมต่างๆ ใช่ ไว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพื่อจะไปเกาะที่ยาวน้อย แล้ววันเนี้ยอากาศเป็นใจมาก ดีมาก แล้วก็เขาบอกเซอร์วิสดีมากเลยอ่ะ เขา คุณ น่ารั จื ก อ มาก ตอนนี้เป็นเวลา 9:47 ใช่9:47 เดี๋ยวเรารอเรือออกตอน 11 โมง ใช่ครับ ซึ่งก็ประมาณชั่วโมงกว่านะคะเขาบอกมันมีลาวจ์คืออัน มี นั้น ลา ปะ วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่ลาวก่อนครับ ไปลาวจ์ดีกว่า ตอนนี้มันร้อนเกิน ไปค่ะ ซึ่งถ้าเราเข้าไปในเกาะยาวน้อยจริงๆนะคะจะมีแค่ไม่กี่โรงแรมเนาะแล้วฝั่งที่เราอยู่อ่ะมีแค่2โรงแรมก็คือมีอีกโรงแรมนึงแล้วก็มีโรงแรม Tree House นี่แหละด้วยการที่ว่าเราอยู่ในเกาะเนาะเราก็อาจจะต้องหากิจกรรมทำบนเกาะก็คือเท่าที่แบบศึกษามาเขาก็จะมีพายคายักแล้วก็ไปเที่ยวเกาะต่างๆแล้วก็มีดำน้ำอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องแบบร้านอาหารเนาะเขาจะเหมือนแบบมีแอปพลิเคชันของโรงแรม Tree House เลยอะค่ะเราสามารถดาวน์โหลดได้เพราะว่าด้วยการที่มันเป็นเกาะเนินมันชันมากเนาะเราจะเดินไปรีเซพชันบ่อยๆมันก็อาจจะยากนะคะในแอปพลิเคชันมันก็จะมีการแบบจองนวดสปามีอะไรแบบเนี้ยมีหลายอย่างสามารถกดกิจกรรมในนั้นได้แล้วก็มีจองร้านอาหารได้ด้วยจะว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบก็เป็นอย่างนี้กันหมดเนาะพยายามมีแอปพลิเคชันของตัวเองแล้วจะว่าโรงแรมนี้ก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะความรู้สึกจีนมันลักชัวรี่จริงๆนะนี่แค่ยังไม่ถึงโรงแรมเลยนะคือ experience ตั้งแต่ลงสนามบินก็รู้สึกแบบ exclusive มากเมื่อกี้เขาเอาผ้าเย็นมาให้อะมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบตะไคร้นิดๆเอามาแบบเช็ดตัวก็รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเนาะที่ Tree House เขาก็เป็นโรงแรม5 ดาวเนาะที่จูพาทุกคนมาจะเห็นภาพแล้วจะว้าวเห็นภาพนี้อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วเฮ้ยอันนี้มันอยู่ในเมืองไทยเหรอมันเจ๋งมากเลยอะที่สามารถสร้างแบบนี้ในเมืองไทยได้เนาะเป็น architecture แนว tropical นิดนึงแล้วก็เหมือนห้องอะมันไปอยู่บนต้นไม้อะเขาถึงเรียก Tree House ว่าเนี่ยแหละเรายังไม่รู้ว่ามันจะขนาดไหนนะมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าแบบเราจะไปเจออะไรเนาะก็ลงทะเบียนนะคะสดชื่นมากเลยอ่ะเขาให้เป็นอะไรนะอัญชันมะนาวใส่โซดามันว้าว ชื่นใจมากเลยอ่ะ ซ่ามาก เมื่อกี้นี้คุณจือนั่งเรือสปีดโบ๊ทมาสิ่งที่เกาะเนี่ยเป็นไงบ้างมาให้คุณผู้ช โอ ม เคไม่แย่แต่มันเป็นเรือเล็กเนาะใช้เวลาประมาณ40 นาทีก็คิดงานไปเรื่อยๆแป๊บนึงก็ถึงละมาถึงเขาจะเหมือนแบบถามว่าใครมา Paradise ใครมา Tree House เพราะว่าจริงๆเป็นเจ้าของเดียวกันแต่ว่าเขาก็จะแยกแบรนด์กันเนาะ ใช่ครับ เราก็ยกมือเขาก็จะแบบแยกกลุ่มแล้วก็นั่งรถกอล์ฟเข้ามาตรงล็อบบี้นะคะตอนนี้เรากำลังรอเช็คอินอยู่ก็คือตอนนี้กี่โมงละครึ่งวันเที่ยงพอดีเดี๋ยวเรากินข้าวเลยละกันนะ โอเคทุกคนขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะก็เป็นโซนของห้องนอนทั้งหมดเข้ามาแล้วแบบเห็นวิวแบบซีวิวแบบสวยมากแบบ360 องศานะแต่สิ่งที่น่ารักก็คือเขาแบบมีโปสการ์ดข้างหน้าซึ่งเป็นการถ่ายรูปจากธรรมชาติในโรงแรมนี้นะคะโปสการ์ดเขา complimentary นะแต่ว่าถ้าจะส่งไปไหนอะเขาคิดตังค์แต่ว่ามันน่ารักมากทำให้เราเห็นว่าจริงๆยังมีอีกหลายอย่างที่อยู่ในโรงแรมนี้แต่เรายังไม่เห็นนะเข้ามาในห้องสายตาจือก็จะจับจ้องไปที่วัสดุไปที่เฟอร์นิเจอร์นะด้วยการที่ว่าเราเป็น interior designer เนาะแล้วก็ค่อนข้าง appreciate ในงานดีไซน์นะคะอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเขาถูก cladding แล้วก็ทำจากไม้เนาะตู้ของมินิบาร์เนี่ยเขาน่ารักมาก
คือเขาทำสีให้มันแบบออกแนวพาสเทลเนาะแต่ว่าไม่ได้ทำให้มันเรียบร้อยขนาดนั้นนะคุณก็คือแบบอาจจะทาสีขาวไปรอบนึงแล้วก็สีฟ้าไปรอบนึงให้มันดูแบบอาร์ตหน่อยรู้สึกแบบอยู่บนเกาะแล้วเป็นงานคราฟต์บนเกาะนะคะข้างในก็ไม่ได้มีอะไรเนาะก็มีแบบฟรีชมีขนมมีสแน็คอะไรที่เขาแบบให้ complimentary เนาะสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขามีการเบรกคุณสมมติเรามีผนังก็ไม้แล้วข้างโต๊ะไม้ข้างโต๊ะไม้อยู่ดีๆตรงโซนเบรคฟาสต์อะค่ะเขาทำเป็นอะคริลิกคุณซึ่งมันแบบดีอะมันดีมันเบรกความรู้สึกดีความรู้สึกจือเหมือนรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็น solid wood ไปหมดเลยแต่พอแบบมีของโปร่งๆเงี้ยแล้วก็เหมือนของมันลอยอยู่อะมันน่ารักมากเดี๋ยวจือจะค่อยๆรีวิวไปเพราะว่ารายละเอียดในห้องมันเยอะมากคือเขาพยายามให้ฟังก์ชันมันเหมือนติดเข้าไปกับตรงขอบเนาะเพื่อให้ตรงกลางอะมันวางเตียงได้แบบกว้างที่สุดแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบ working table ยาวๆอันนึงที่สามารถ take view sea view ได้สมมุติคุณ workation คุณก็สามารถแบบเอาคอมมาวางไว้เนาะแล้วก็แบบมานั่งตรงนี้ได้เลยนะคะอย่างนี้แต่ด้วยการที่ว่าเราก็อยู่กับธรรมชาติเนาะเขาก็พยายามแบบบอกเราว่าโอเคเราอย่าแบบส่งเสียงดังแบบมากนักเนาะแบบเพื่อ respect วิลล่าข้างๆด้วยนะคะจริงๆแล้วเขาจะมีบลูทูธมาให้เขาจะมีแบบสปีกเกอร์บลูทูธตรงนี้น่ารักมากซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถยกลงไปข้างล่างที่เรามีสระใช่ไหมคะเราสามารถเอาตัวบลูทูธเนี่ยลงไปที่สระได้เลยเนาะมาถึงตัวเมนของที่นี่นะคะก็คือตัวเตียงนั่นเองเตียงที่เนี่ยก็คือความสูงเขาก็อย่างที่บอกเนาะจะชอบพูดตลอดเลยว่าเนี่ยสูงเหมือนเตียงโรงแรมเลยเนี่ยค่ะคือนั่งแล้วแบบเท้าลอยนะคะก็คือต้องกระโดดขึ้นเตียงนิดนึงเนาะความสูงเตียงก็จะสูงกว่าที่บ้านแบบปกติเนาะโทนสีของที่เนี่ยค่ะ color scheme ก็จะออกโทนสีแบบเทาๆขาวๆแล้วก็มีpop up สีฟ้าขึ้นมาอันนี้ก็น่าสนใจมากหลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตเนาะแต่ว่าเขาใช้เหมือนกรดอะค่ะไปกัดตัวกระจกให้เป็นสีนี้เนาะสีมันเป็นสีฟ้าน่ารักมากถ้าเราจะเรียกว่า antique mirror นะคะก็คือแบบกระจก antique นั่นเองอันนี้เขาก็ทำมาเป็นท่อนๆเนาะแบ่ง pattern มีตัวกรอบเฟรมของ headboard อะค่ะเป็นลายเหมือนปะการังซึ่งมันก็เหมือนแบบสะท้อนว่าตอนนี้เราอยู่บีชนะตอนนี้เราอยู่แบบทะเลเราอยู่ในเกาะนะมันก็เป็น element ที่คนที่ทำโรงแรมใกล้ๆทะเลนะคะจะใช้ element นี้เยอะเนาะแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เขาสามารถทำให้ห้องนี้มันดูสดชื่นได้ก็คือหมอนค่ะอย่างที่เราเห็นนะthrow pillowมันก็จะออกแนวเป็นสีเดียวกันที่มันแมทชิ่งกันทั้งหมดแล้วความน่ารักของมันก็คือจะเหลือบไปเห็นค่ะม่านคุณคิดดูถ้าเป็นม่านสีขาวมันอาจจะไม่น่ารักแต่อันนี้พอห้องมันเป็นโทนสีขาวฝ้าเป็นสีขาวคุณคือมันไม่ใช่เอาอาคารมาตกแต่งนะคุณแต่คือเขาออกแบบอาคารให้มันเป็นงานดีไซน์เลยดังนั้นทั้งตัว architecture ภายนอกกับภายในจือว่าเขาคิดมาพร้อมๆกันเนาะมันก็เลยดูแบบสมมาตรแล้วก็สมส่วนทุกอย่างเหมือนถูกจัดเรียงไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะอย่างเช่นหน้าต่างก็มี3บานเท่าๆกันความกว้างของแต่ละการหักมุมของผนังก็ระยะเท่ากันดังนั้นฝ้าเวลามันถูกแพลตมันก็ดูสมมาตรกันไปหมดนะคะองค์ประกอบโดยรวมมันเป็นสีขาวสีเทาอ่อนแล้วพอมาตัดกับสีฟ้าอ่อนๆดูพาสเทลแบบนี้มันน่ารักมากมันเบรกความรู้สึกแล้วก็มันช่วยบิวให้ห้องมันรู้สึกคิ้วแต่ความรู้สึกมันดูน้ำทะเลเบาๆไม่ตะโกนคือไปโรงแรมบางโรงแรมค่ะสีฟ้าตะโกนอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้คือแค่หยดสีฟ้าลงไป1หยดคือแบบแค่ได้กลินส์ได้ฟีลลิ่งก็พอเนาะแล้วการที่เขาเอาม่านตรงเนี้ยมาเป็นความรู้สึกจะนะมาเป็นเหมือนกรอบรูปเป็นแบบเหมือนโฟร์กราวด์ที่เวลามองอ่างเข้าไปเนี่ยมันมีแบบเลเยอร์อยู่อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ว้าวสำหรับจือเมื่อกี้จือเดินเข้ามาแล้วจือแบบมุมนี้สวยมากจือเชื่อว่าอ่างนี้เขาต้องคอสตอมเมดขึ้นมา for sure ค่ะจือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนาะแล้วเขาก็ทำเหล็กเป็นขาแล้วก็ยึดกับพื้นไว้แบบอย่างแข็งแรงซึ่งจือเชื่อว่าเราสามารถขึ้นไปนั่งคน2คนได้อย่างแบบสบายมากนะคะเมื่อกี้จือไปอาบน้ำแล้วพักผ่อนมาแล้วจือก็เลยใช้ facility มาหมดแล้วก็เลยจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเขาคอนเซิร์นเรื่อง privacy มากๆเลยอย่างเช่นสมมติเราเข้ามาแล้วมันเหมือนเป็นห้องที่มันถูกแชร์ space เนาะแต่จริงๆพอเราปิดม่านตรงเนี้ย
มันถูกห้องน้ำถูกซ่อนไปหมดเลยไม่เห็นห้องน้ำเลยอันนี้เรารู้สึกมั่นใจมากเรารู้สึกแบบโอเคอาบน้ำด้วยความสบายใจจะไม่มีใครมาเห็นนะคะเดี๋ยวจือจะพาเข้าไปดูในห้องน้ำก็สุดจะอลังการอะหลังเตียงปกติอาจจะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าอาจจะเป็นอะไรนะคะแต่ที่นี่หลังเตียงเป็นห้องน้ำค่ะเมื่อกี้จะพูดถึงบาธทับไปแล้วเนาะเรามี His and Her Sink นะคะอย่างวัสดุที่เขาใช้บนท็อปก็ยังเป็นไม้อยู่จือ Amazing มากว่าเขาดูไม่แก่แล้วก็ดูเป็น user friendly มากๆนะคะแล้วก็ดู eco friendly มากๆนะตอนแรกนะจือนึกว่าตรงเนี้ยคือชาวเวอร์แต่จริงๆแล้วมันเป็นทอยเลทค่ะก็คือแอบแบบโถส้วมไว้เราก็สามารถปิดได้แล้วก็แสงก็เข้ามาจากรอบทิศเนาะแต่แค่เขาติดกระจกฟิล์มให้มันไม่เห็นข้างในเนาะแต่ว่าตัวแสงอ่ะก็เข้าเต็มๆแล้วจึงก็เดินหาชาวเวอร์เมื่อกี้หาไม่เจออ่ะชาวเวอร์อยู่ข้างนอกเลยจ้ะคือแบบอาบน้ำไปแล้วก็อยู่ใน walk-in closet ไปด้วยจะก็รู้สึกว่า mix use space ได้ที่เก๋มากเลยอะแล้วก็พื้นอะเขาทำให้มันขรุขระซึ่งมันไม่มีทางที่เราจะลื่นได้เลยนะคะอันนี้จะรู้สึกว่าเขาคอนเซิร์นกับทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในนี้ก็คือถ้าเราดูพื้นเนาะเขาก็จะแยกโซนแห้งกับโซนเปียกได้อย่างแบบชัดเจนก็คือตั้งแต่พื้นบาธทับมาจนถึงซิงค์ His and Her จนถึงชาวเวอร์ก็เป็นพื้นเดียวกันที่สามารถโดนน้ำได้แล้วก็ไม่ลื่นแน่นอนเพราะว่าปกติอะเราจะมีค่า R หรือว่าค่าความฝืดของกระเบื้องแต่เนี้ยเขาใช้เหมือนแทบจะเหมือนอิฐจริงๆเลยซึ่งจะว่าความขรุขระมันแบบมากกว่าปกติไม่มีทางลื่นแน่นอนนะคะความน่าสนใจอย่างหนึ่งจึงไม่เคยเห็นที่กั้นอาบน้ำเตี้ยขนาดนี้มาก่อนแต่จึงเห็นฟังก์ชันที่เขาวางไว้แล้วจึงก็เลยเฮ้ยมันคิวมากก็คือเขาทำตัวบาสเจลนะคะแชมพูแล้วก็คอนดิชเนอร์จากที่เกาะนี้เลยคุณสามารถแบบเข้ามาแล้วก็ลองใช้แล้วถ้าใช้แล้วชอบสามารถซื้อกลับไปได้นะคะตัววัสดุก็คือเป็นแบบดินเผาแล้วก็จุกข้างบนคล้ายๆเหมือนแบบจุกก๊อกแบบขวดไวน์นะคะจะรู้สึกว่าการเลือกวัสดุของการที่ลูกค้าจะทัชแต่ละพอยต์เนี่ยคือน่ารักมากเนาะมันไม่ใช่ฟังก์ชันปกติอะปกติเราจะเห็นชาวเวอร์เจลอยู่แถวๆนี้ไหมมันก็จะแบบถูกยึดไว้กับผนังบ้างหรือว่าอาจจะมีช่องอะไรบ้างแต่อันนี้คือเขากั้นที่อาบน้ำเอาชั้นขึ้นมาวางแล้วก็เอาชาวเวอร์เจลแล้วก็แชมพูมาวางมันลงตัวทุกอย่างแล้วจะรู้สึกว่าเขาคิดมาแล้วจริงๆจะ recommend เลยว่าอ่านหนังสบายมากสบายกายสบายใจนะคะเรามาถึงห้อง walk-in closet ซึ่งเดินเข้ามา1 ก้าวเขาใช้พื้นที่ได้อย่างประหยัดแล้วมันไม่ต้องเสีย space ให้กับทางเดินอะไรเลยอะก็คือเราแชร์ space ด้วยกันหมดเลยนะคะตรงนี้มันเป็น dressing table เนาะก็เป็นที่ที่แบบสามารถเอา jewelry ที่เราเอามาจากบ้านเอามาวางไว้ได้นะนี่ก็เป็นกระจกสามารถแบบแต่งหน้าได้เพราะจริงๆเรามองไปแบบเนี้ยก็คือแสงธรรมชาติเข้าหน้าเราเต็มๆเลยนะคะข้างใน walk-in closet เนี่ยเขาก็จะแบบทำตู้แล้วก็ตัว dressing อ่ะเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยความน่ารักก็คือทุกอนูและทุกตารางนิ้วเป็นฟังก์ชันตั้งแต่ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยก็คือมีฟังก์ชันหมดเลยก็เขาจะมีบาสโรบมาให้นะคะแล้วก็มีร่มมาให้เนาะเขาจะมีแบบหลายๆโรงแรมก็มีแต่ว่าจะว่ามันน่ารักดีก็คือเขาก็จะมีตัว beach bag มาให้นะคะเผื่อเราไปทำกิจกรรมข้างล่างหรือว่าจะไปชายหาดหรือจะยังไงเนาะความรู้สึกจือนะทุกอย่างถูก measurement มาแล้วเนาะอย่างตัวตู้เซฟนะคะเขาก็วางในระดับที่มันเอื้อมถึงง่ายเนาะบางที่มันอาจจะต้องก้มลงไปข้างล่างมันมองไม่เห็นมันอยู่ที่ไหนแต่นี่คือเราเห็นได้เลยแล้วก็กดได้แบบในระยะที่เรายืนได้นะคะมีตัวฮุกที่แบบทำมาจากไม้คือทุกอย่างอาจจะไม่ใช่เป็นอ c เซสซอรีที่ซื้อตามแบบห้างแต่เขาก็คือประดิษฐ์ประดอยเอลิเมนต์ต่างๆขึ้นมาเองเลยอย่างเช่นตัวฮุกพวกนี้ก็ทำขึ้นมาจากไม้นะคะตัวแร็คที่ไว้แขวนเสื้อก็ทำมาจากไม้ไผ่เมื่อกี้จะสังเกตอยู่ว่าเขาใช้ไม้ไผ่บนเตียงด้วยถ้าทุกคนเห็นนะคะก็จะเป็นแบบวัสดุเดียวกันที่เป็นแร็คแขวนผ้าเช็ดตัวเมื่อกี้เนาะจริงๆอ่ะเราอยู่ในธรรมชาติมากๆจะว่าเขาเผื่อไว้เนาะเผื่อเฉยๆว่าเราเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ยุงอาจจะเข้ามาตอนนอนเราก็อาจจะโปรเทคตัวเองได้อีกรอบหนึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ความสวยงามอย่างเดียวแต่ว่าเป็นฟังก์ชันด้วยนะคะมองขึ้นไปอีกเลเยอร์นึงถ้าให้จะคิดนะมันน่าจะคือการบังแอร์ไม่ให้แอร์ปะทะตัวตรงๆอ่ะอาจจะแบบปะทะโดนผ้าแล้วออกด้านข้างแล้วก็ไหลลงอะไรประมาณนี้คิดว่าน่าจะเป็นฟังก์ชันไม่น่าจะเกี่ยวกับงานดีไซน์เท่าไหร่นะคะ
แต่ถ้าพูดถึงงานดีไซน์ก็น่ารักดีมันก็เป็นการประดิษฐ์ประดอยให้มันดูมีเลเยอร์เหมือนเป็นแพนแดนเหมือนเป็นแชนเดเลียจากธรรมชาติก็มองอย่างนั้นก็ได้นะคะไลติ้งบนหัวเตียงอะค่ะปกติเราก็อาจจะเป็นแบบเทเบิลแลมป์เนาะแต่นี้ด้วยการที่เราอยู่เป็นชาวเกาะและความน่ารักของเขาก็ใช้เชือกแล้วก็ดูแบบมีลอกดึงเชือกแล้วก็ตัวไฟก็เป็นไฟแบบประดิษฐ์พูดถึงไลติ้งตัวนี้แล้วจะพูดถึงไลติ้งส่วนอื่นในห้องด้วยนะคะก็คือฟอร์แลมป์จะว่าเขาก็น่าจะประดิษฐ์ขึ้นมาเองอีกเหมือนกันน่ารักมากหมายความว่าเขาคงแบบไปหาท่อนไม้แล้วก็มาตัดใส่ตัวเฉดอันนี้นะคะซึ่งตัวเฉดอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นผ้าลินินปกติเนาะก็เป็นผ้าเหมือนแบบกระดาษสานิดเนาะจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่ใช่เป็นวัสดุที่เราหาได้ในตามเมืองน่าจะเป็นวัสดุธรรมชาติถ้าไม่มีฟอร์แลมตัวนี้ก็จะไม่มีเอลิเมนต์ที่มันมีความแบบสูงต่ำเพราะว่าตอนนี้เราก็มีแค่โซฟาตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมอันนี้ทริคในการที่จะ complete living area ได้ถ้ามี floor lamp อยู่ข้างๆโซฟาก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่ทำให้มุมนั้นมัน complete เนาะตอนเนี้ยสมมติเรามืดแล้วเนาะเราอยากจะอ่านหนังสือเราก็สามารถมาอยู่ใกล้ๆ floor lamp ได้แล้วก็อ่านตรงนี้ได้นะคะใน interior ก็น่าจะประมาณนี้นะคะอันนี้คือฟูลทัวร์ให้ดูนะคะเพราะว่าปกติคนอาจจะบอกโอเคตรงนี้มินิบาร์ตรงนี้ห้องน้ำและตรงนี้เตียงแต่เราอยากจะเจาะลึกในฐานะว่าเราเป็น interior designer เวลามาดูงานเวลาแบบมาเที่ยวเราดูอะไรก็คือเราดูละเอียดยิบอย่างนี้เลยเราแทบจะคิดว่านั้นเป็นการแบบ case study เหมือนเป็น library อะเราสามารถเรียนรู้จากงานคนอื่นได้เราสามารถเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวที่เราไปเจอได้นะคะอย่างที่เรามองเขาขึ้นไปเห็นก็คือเราเห็นม่าน2ชนิดอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็คือม่านลอนปกติอันนี้เป็นม่านโรมันบลายทำไมเขาไม่ใช้เป็นแบบลอนไปหมดเลยถ้าจะคิดนะมันจะดูรกแต่ถ้าเราเฟรมมันเหมือนจะบอกว่าโอเคเนี่ยเฟรมให้เห็นทับสวยๆอันนี้เฟรมเพื่อให้เห็นวิวสวยๆแต่ส่วนอื่นก็เบาไปก็แค่เป็นม่านที่แค่เป็นฟังก์ชันม่านแต่ไม่ได้เป็นการตกแต่งเนี่ยคือการสังเกตอะไรต่างๆรอบตัวจือว่ามันก็ช่วยเสริมภูมิความรู้เราเข้าไปเรื่อยๆเนาะแล้วยิ่งเราเที่ยวเยอะๆนะคะเราก็จะยิ่งได้เก็บข้อมูลเยอะขึ้นเหมือนเราได้อ่านหนังสือหลายเล่มมากขึ้นเป็นดีไซเนอร์ก็ควรจะเที่ยวเยอะๆนะคะ ออกไปตามหาสิ่งใหม่ๆหรืออะไรที่เกิดขึ้นใหม่เนาะ Tree House สำหรับจือเป็นอะไรที่ใหม่มากเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นอาคารที่อยู่บนตึกมันเป็นงาน Architecture ที่เหมือนเราอยู่บนต้นไม้แต่คือจริงๆเขาเป็น structure เหล็กเลยอะแค่เนี้ยก็ทำให้เซอร์ไพรส์แล้วก็ทำให้เรียนรู้ไปอีกอย่างหนึ่งว่าที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตอะจริงๆมันเป็นโครงสร้างเหล็กนะไม่ใช่โครงสร้างไม้ขนาดเหล็กอะเมื่อกี้ทีมงานเดินขึ้นเดินลงเนาะมันก็ยังมีความยวบอยู่นะก็ทำให้รู้สึกของธรรมชาติอยู่อะว่ามันไม่ได้แบบแข็งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังรู้สึกสีเขียวรู้สึกว่าโอเคสตรัคเจอร์มันเป็นสตรัคเจอร์เหล็กแล้วก็น่าจะปลอดภัยนะคะแล้วดีเทลของบัลคอนี่อันกว้างใหญ่นี้เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะจะบอกว่าเนี่ยที่มองไปอ่ะแล้วมันรู้สึกไม่โมเดิร์นขนาดนั้นไม่ได้ดูเป็นแบบโรงแรมที่เอากระจกมาติดให้เราไม่ตกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเขาทำสตรัคเจอร์เหล็กแล้วก็เอาตัวเชือกมาถากตรงเนี้ยมันจะเป็นเหล็กที่ไว้แบบล็อกเชือก2อันแล้วก็เข้าคู่กันไว้แล้วมันก็จะกลายเป็นลายแพทเทิร์นที่มันแบบแข็งแรงมากแล้วก็ไม่อันตรายแล้วก็มีความยืดหยุ่นแล้วมันก็ไม่บังวิวด้วยสมมติว่าเรานั่งแล้วเราก็แบบอ่านหนังสือไปแบบคุยโทรศัพท์คุยงานอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเห็นวิวโดยรอบได้เลยนะคะอันนี้คือมันสูงมากเลยนะมันเกินเอวอีกอะน่าจะ150ได้อะจือว่าเขาคอนเซิร์นเรื่องความปลอดภัยดังนั้นราวกันตกอันนี้มันถึงสูงกว่าปกติซึ่งปกติมันแค่90เซนเองตัวเก้าอี้ตัวเนี้ยมันเหมือนแบบเรานั่งเอาท์ดอร์ที่สวนในบ้านอะเขาทำมาจากหวายเนาะด้วยแบบระยะเวลาแล้วก็อาจจะแบบถูกเฉดจากสีขาวเป็นสีเทาด้วยธรรมชาติของมันเนาะบางอย่างมันยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยมันไม่จำเป็นต้องทำสีใหม่ maintenance ตลอดเวลาเนาะจือว่าการปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานดีไซน์นะคะแล้วมุมนี้นะคะก็เหมาะกับการดื่มกาแฟตอนเช้ามากนะคะแก้วเขาก็มีโค้ดด้วยนะจ๊ะ
I'm a ray of sarcastic sunshine every single day เราเหมือน sunshine อะแต่แบบมันยิ่งกว่า sunshine ในทุกๆวันนะคะเราอะสามารถเป็นอะไรก็ได้อะในแต่ละวันหนึ่งอยากจะเยอะอยากจะมากเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเนาะมันอยู่ที่เราเริ่มต้นวันนะคะแล้วมันจะมีที่ไหนที่แบบใกล้ทะเลขนาดนี้แล้วชิดกับภูเขาขนาดนี้นะคะเราใกล้ธรรมชาติมากแล้วก็วิวที่นี่แบบสุดยอดมันอุดมสมบูรณ์นะมันไม่ใช่แค่โรงแรมแห้งๆอ่ะเขาแบบปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากจึงไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่าเขาเอามาปลูกนะดูไม่ออกจริงๆแต่ว่าสิ่งที่ทำไม่ได้เลยก็คือภูเขาอันนี้ภูเขานี้คือสุดจริงอ่ะแล้วต้นไม้ที่อยู่ภูเขาแล้วก็แบบลมพัดไปพัดมาได้ยินเสียงแบบใบไม้กระทบกันได้ยินเสียงนกในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตแล้วอาจจะเก็บตังค์สักนิดสักหน่อยแล้วก็แบบให้รางวัลตัวเองเนาะเนี่ยทุกคนมันหลอกตามากคือก่อนหน้านี้จะเข้าใจว่าเราอยู่บนต้นไม้เนี่ยอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆนี่คือสตรัคเจอร์เหล็กเลยนะแบบกระโดดได้แบบว่าแข็งแรงมากนะคะแล้วอย่างที่บอกตัวราวกันตกเขาใช้ลักษณะเดียวกันเลยก็คือใช้เชือกแล้วก็ใช้เหล็กแบบคลิปออนไว้นะคะแล้วมันยึดแน่นขนาดแบบมันไม่สามารถเลื่อนได้เลยเพราะมันเป็นเหล็กเนาะตัวแผ่นพื้นน่ะจูก็เห็นว่าเขาหลอกขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะน่าจะเป็นวัสดุรีไซเคิลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจูแบบดูไม่ออกแต่ว่ารู้ว่ามันไม่ใช่เป็นแผ่นสำเร็จอะคือเขาหลอกขึ้นมาตามสตรัคเจอร์ที่เขาออกแบบเนาะแล้วตัวสตรัคเจอร์อะเขาไม่ได้ทำให้มันเป็นเหล็กอย่างเดียวนะจริงๆคือเขามีแบบลายฉลุของเขาแบบนี้นะทำให้มันดูอ่อนช้อยอ่อนหวานเนาะแล้วก็ตัวสตรัคเจอร์ที่บอกว่าเป็นเหล็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหล็กท่อนแบบท่อนอย่างนี้นะมันเป็นการเลเซอร์คัตให้มันเป็นแบบโค้งแบบนี้คุณมันน่ารักมากที่เมื่อกี้จือพาขึ้นไปชั้น2เพราะต้องเก็บชั้น1ไว้ทีหลังเลยค่ะเพราะว่าชั้น1อ่ะเรามาถึงนะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นแบบพูลส่วนตัวตรงนี้ซึ่งถ้าสมมติเรากดตรงนี้2กดเราก็จะได้บุ๋งๆด้วยค่ะจะเห็นแบบหลายห้องนะใช้ facility ตรงเนี้ยในช่วงเวลากลางวันคือเขาไม่ไปใช้ส่วนกลางเลยตรงเนี้ยเขาใช้แบบไว้อ่านหนังสือนอนตากแดดคือคนที่นี่น่าจะแบบ 90% อ่ะเป็นแบบต่างชาติดังนั้นคนต่างชาติก็คือชอบอยู่แบบกับธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าคนไทยอย่างเราอาจจะชอบอยู่ชั้น2นะคะแบบว่าเปิดแอร์แบบ16ไปเลยคือมันร้อนถือว่ามันบาลานซ์ใน1วิลล่าคุณได้หมดเลยทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้ทั้งอินดอร์เดี๋ยวจะพาทัวร์ไปรอบๆเหมือนข้างบนนะสมมติเราว่ายน้ำมาเขาก็จะมีที่ตากผ้าไว้ให้เราด้วยนะน่ารักมากเราสามารถแบบ in room service เรียกพนักงานมาเสิร์ฟอาหารที่ห้องได้นะเราไม่จำเป็นต้องไปห้องอาหารอย่างเดียวก็ได้นะคะนี่ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับ2ที่นั่งเนาะที่สามารถแบบกินข้าวตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นได้เลยคือว่าเขาแบบมีฟังก์ชันให้ครบถ้วนมากๆเหมือนแบบอยู่บ้านเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งที่เมื่อกี้จือนั่งเนาะแต่ว่าจือเห็นบางห้องอ่ะเขานั่งคู่กันน่ารักมากคนนึงก็นั่งอ่านแบบหนังสือไปคนนึงก็นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นั่งเล่นมือถือไป จะรู้สึกแบบมันผ่อนคลายดีอ่ะเห็นแล้วมันน่ารักจือก็เลยแบบจำลองมาให้ดูเพราะเราถ่ายเขาไม่ได้เนาะมันก็จะมีชาวเวอร์ตรงนี้นึกว่ามันเป็นสตรัคเจอร์หรืออะไรเนาะแต่จริงๆมันเป็นชาวเวอร์ค่ะชุบน้ำเย็นๆนะคะสามารถอาบน้ำได้นะคะก่อนขึ้นไปหรือล้างตัวก่อนลงน้ำก็ได้นะคะวนมาฝั่งนี้เราก็จะมีเหมือนแบบชิงช้าอันนึงฟีลกูดมากอันนี้มันแบบรีแลกซ์มากเลยอะแบบมูฟเมนต์ในการที่แบบเชือกมันแบบแกว่งไปแกว่งมาแบบเนี้ยมันดีนะมันดีอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะสามารถนั่งเล่นได้หรืออะไรไปแล้วก็ตัวลายมันอะจะรู้สึกว่าเขาเลือกได้ดีก็คือแบบเบลนด์อินกับตัว Jungle Nature ที่อยู่แถวนี้นะคะก็เป็นแบบลายใบไม้เนาะถัดไปนะคะจะเป็นตัวมินิบาร์ที่สมมตินะคุณชงเหล้าอันนี้คือท็อปเคาน์เตอร์ที่สามารถแบบจัดแจงทุกอย่างได้ระดับที่ยืนได้นะคะแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นมินิบาร์มีจินมีวิสกี้วอดก้าให้นะคะแล้วก็จริงๆเราเรียกให้เขาเอามาเติมน้ำแข็งได้วันละ2 ครั้งนะเขาก็จะมีไวน์อะไรแบบนี้ให้ด้วยนะเผื่อคุณแบบ in the mood อยากจะชิลอยากจะรีแลกซ์อะไรก็สามารถแบบกินได้แต่ว่าอันนี้ไม่ฟรีนะคะอันนี้เป็นสตูนะคะซึ่งสตูเนี้ยจูว่าเขาก็น่าจะทำใหม่ขึ้นมาเลย
น่ารักดีตัวขาเป็นสีเดียวกันกับสตรัคเจอร์นะคะเป็นสีบรอนซ์แต่ว่ามันจะแบบเป็นสีชายนี่นิดหน่อยนะคะแล้วก็ตัวแบ็คเรสก็เป็นไม้นะคะน่ารักดีอ่ะเขาทำแบบที่นั่งไว้ให้เยอะมากแบบคุณสามารถแบบเอกเนกหรือว่าเปลี่ยนมุมเปลี่ยนฟังก์ชันได้เลยหรือว่าอย่างที่เราเมื่อกี้เรามีแบบรีวิวว่าอาจจะนั่งทำงานดูวิวใช่ไหมอันนี้อาจจะแบบเอาคอมมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็แบบนั่งทำงานไปอะไรเงี้ยจูว่าเนี่ยเป็นสไตล์เหมือนแบบชอบพิคอหน่อยดูจังโก้นิดดูทาซานหน่อยเนาะแต่กระนั้นแล้วนะคะก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เนียนมากตรงกลางมันจะมีพัดลมเนาะพัดลมใหญ่ๆอันเนี้ยสามารถปรับได้เลยนะคะว่าอยากจะให้มันเบามันแรงมันอะไรเนาะก็จะมีแบบรีโมทคอนโทรลนะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคะก็คือมองขึ้นไปมันก็จะเห็นแชนเดเลียร์อันหนึ่งที่มันทำมาจากเชือกแล้วก็แบบตกแต่งด้วยหลอดไฟที่เป็นแบบไส้แบบนี้เนาะมันน่ารักมากจูว่าทั้งหมดอะเขาพยายามตกแต่งให้ที่เนี้ยค่ะมันได้ environment ของการมาอยู่ป่าจริงๆแต่ว่าก็ยังต้องใช้งานสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้านนะคะข้างล่างเขาเหมือนจะมีห้องน้ำให้อีกห้องหนึ่งด้วยนี่นะโอเคแล้วมีซิงค์มีชักโครกทั่วไปนะคะเนี่ยจริงๆจะยืนอยู่กลางแบบข้างล่างที่สามารถเห็นของห้องใครห้องเขาได้แต่จะไม่เห็นคนเลยนะความเจ๋งของเขาก็คือเขาแบบเอา partition ไม้ไผ่มากั้นเพื่อให้มันเกิด privacy ของแต่ละหลังขึ้นนะคะแล้วพอมันเกิดอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเรา feel relax มันไม่ได้คิดว่าจะมีใครมาเห็นใครมาจับจ้องเนาะนี่น่าจะเป็นรูมทัวร์ที่ละเอียดที่สุดเลยนะคะเพราะว่าจะเห็นดีเทลทุกๆจุดแล้วมันน่าเล่าแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะที่มาอยู่ในดีไซน์ที่ดีแบบนี้ค่ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะคะตอนแรกเราหายไปเลยใช่ไหมแล้วก็มาบรึบช่วงที่จือมาอยู่ที่เนี่ยจือก็อยากจะใช้เวลากับตัวเองให้เต็มที่เนาะจือไม่ได้อยากจะมาแบบถ่ายทุกอย่างแล้วมันเป็นงานไปหมดตอนมาถึงจือก็รีวิวห้องให้ดูนะคะแล้วก็จือก็หายไปใช้ชีวิต3 วัน 2 คืนแล้วจืออยากจะมารีแคปให้ฟังว่าแบบมันเป็น experience ที่มันหายากมากแล้วก็รู้สึกดีมากเลยอะที่มารู้สึกดีมากที่ได้อยู่กับตัวเองจือนั่งสมาธิในรอบเป็นปีละกันแล้วก็ได้ทำ ice bath เนาะจริงๆเขาเรียกว่าเป็น ice meditation แล้วมัน refresh มาก refresh ทั้งหัว refresh ทั้งใจอยู่กับตัวเองแล้วมันก็มีไอเดียธุรกิจเต็มไปหมดเลยการที่เรามาแบบนี้มันไม่ใช่การพักนะสำหรับจือมันยิ่ง productive กว่าเดิมอีกอะทั้ง mindทั้งร่างกายทั้งทุกอย่างมันเหมือนพร้อมที่จะไปข้างหน้าประทับใจทุกๆคนเนาะจะอยู่ที่นี่จนพี่เขารู้แล้วว่าจือชอบมอคค่าเย็นรู้ว่าจือชอบมาการิต้าคือทุกคนแบบใส่ใจกับสิ่งที่พวกเราชอบมากอัฟเตอร์นูนทีที่นี่อร่อยมากอาหารทุกอย่างทำสดจากโลคอลเลยคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้มานานมากแล้วอะเวลาเราไปแบบหัวหินพัทยาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเรามาเกาะนะเราเห็นทะเลเหมือนกันแต่แบบเกาะนี่คือแบบธรรมชาติสุดๆอะการที่เรามาอยู่แบบนี้มันก็ back to nature back to our own self แล้วก็ recharge มากๆเลยค่ะมันแปลกนะเวลาเราไปโรงแรมไหนอะจือมักจะแบบชอบ experience อะไรใหม่ๆเนาะแต่ที่นี่จะรู้สึกว่าจะอยากกลับมาอีกจะอยากจะมา recharge ตัวเองอยากมานั่งเงียบๆแล้วก็แบบไอเดียพุ่งกระฉูดขนาดนี้อีกเนาะหวังว่าทุกคนจะสนุกไปพร้อมๆกับจือนะคะ Get Away คลิปนี้จือขอปิดตรงนี้นะคะก็ฝากไว้ดูคลิปหน้าด้วยนะคะว่าจือจะมีโอกาสพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกโอเคค่ะวันนี้จือลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย